ำมังกรไว้เชิดเล่นดีกว่าเอ้าผิดด้านค่ะนี่ค่ะมังกรเขียวรับตรุษจีนปีมังกรไม้ค่ะวันปีใหม่ป้าปิ๋วทำตัวนี้อ่ะน้องมาโรงอ่ะพอพี่เอิร์ธเขามาดูเขาบอกว่าเฮ้ยหนอนอ๋อทำหนอนเหรอเป็นงูใหญ่ที่ยังตัวเล็กอยู่นะคะเพราะฉะนั้นขอแก้ตัวด้วยมังกรเขียวตัวนี้ค่ะป้าปิ๋ววาดรูปไว้นะน้อง TikTok นะคะป้าปิ๋วจะลงเป็นภาพนะคะส่วนน้อง YouTube ป้าปิ๋วก็จะลงในคอมมูนิตี้นะคะใครที่อยากจะทำแบบนี้ให้น้องเล็กๆเล่นแล้วไม่มีเวลาวาดนะคะโหลดรูปของป้าปิ๋วแล้วก็ไปปริ้นทำได้เลยค่ะป้าปิ๋วทำไว้ขนาด A4 นะคะแต่ว่าไฟล์อาจจะไม่ชัดน้องอาจจะต้องปริ้นให้เล็กลงแล้วก็ไประบายสีเพิ่มเติมเอาเนาะนี่พี่เอิร์ธเขาปริ้นให้ป้าปิ๋วก็เอามาแปะกระดาษแข็งก่อนนะคะคือเขาจะต้องมีน้ำหนักนิดนึงนะจะได้เชิดได้แบบนี้ค่ะจะได้ทิ้งตัวลงได้เสร็จแล้วก็ตัดเป็น4ชิ้นค่ะตามภาพเลยแล้วเอามาต่อกันด้วยเชือกค่ะใช้เข็มเย็บผ้านะคะกับเชือกเส้นใหญ่นะเวลามัดติดกันนี่ไม่ต้องมัดแน่นนะมัดให้หลวมๆเขาจะได้ขยับได้ค่ะเนี่ยมัด1จุด2จุด3จุดตรงนี้ค่ะเสร็จแล้วจะเชิดยังไงต้องใช้เชือกนะคะใช้เชือกเส้นใหญ่นะเคยลองใช้เส้นเล็กแล้วมันติดนะติดเขาติดครีบค่ะเชือกยึดนะคะตรงกลางของหัวเลยค่ะแล้วก็ตรงคอแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่หางค่ะกับลำตัวตอนท้ายนะคะติดให้ห่างกันนิดนึงเวลาเชิดจะได้จับเชิดอย่างนี้นี่นะคะขยับนิ้วเขาก็ขยับหางขยับหัวได้แล้วค่ะถ้าไม่อยากใช้เชือกนี่มีไม้ไอติมค่ะติดด้านหลังเลยติดที่หัวชิ้นหนึ่งกับติดที่หางอีกชิ้นหนึ่งนะคะแค่นี้เองตัวเล็กเขาก็จะเชิดง่ายนิดนึงนะคะลองทำดูนะคะง่ายๆค่ะยังดูง่ายไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นป้าปิ๋วยังมีอีกตัวหนึ่งนะคะก่อนจะถึงตรุษจีนเดี๋ยวจะมีมังกรตัวใหม่อีกตัวหนึ่งค่ะน้องๆรอดูนะว่าป้าปิ๋วจะทำสำเร็จหรือเปล่าใครที่สนใจของเล่นตรุษจีนนะคะถ้ามีของปีที่แล้ว2-3อย่างลองไปคลิกดูนะคะใครยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยค่ะขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ